แมววิเชียรมาศสุดอึดหาย2เดือนเดินกลับบ้าน 1,400 กิโลเมตรเจ้าของช็อกเจ้าของแมวในสหรัฐถึงกับตกใจเมื่อเรนโบว์แมววิเชียรมาศวัย2 ปีหายตัวไปในอุทยานแห่งชาติเยลโลสโตนนานกว่า2เดือนแต่กลับเดินทางกว่า 1,400 กิโลเมตรกลับมาพบในรัฐแคลิฟอร์เนียเบนนี่และซูซานแองกิอาโนเจ้าของแมวคิดว่าไม่มีวันได้เจอเรนโบว์อีก หลังมันหายตัวไประหว่างทริปที่เยลโลสโตนแต่2 เดือนต่อมาศูนย์พักพิงสัตว์ในเมืองโรสวิลล์แจ้งว่าพบแมวตัวนี้โดยมันผอมลงกว่า 2.7 กิโลกรัมและอุ้งเท้าเต็มไปด้วยแผลซูซานเชื่อว่าเรนโบว์เดินทางด้วยตัวเองเกือบทั้งหมดพวกเขารับมันกลับบ้านพร้อมติด AirTag และ GPS เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำ